ทีมงานงานบ่อไว้ใจเราครับตอนนี้ปั๊มมีปัญหานิดหน่อยช่างมาปรับไฟฟ้าไม่ต้องใช้ไงครับใช้ไฟบ้านนี่แหละงานไม่ทำขับแต่รถเนี่ยขับรถก็คืองานครับสวัสดีครับเร็วอันนี้รุ่น3+5+10+7นี่ต้องถ่ายดินจากบ่อนี้ครับถ่ายไปนู่นไปที่บ้านนู่นนี่มาตัวแรงครับเราอาจจะไม่เร็วเท่ารุ่นใหม่ๆครับแต่ก็พอทำงานได้เจ้าของบ้านเร็วแค่เจ้าของบ้านไม่ว่าก็พอแล้วครับของเราไม่สวัสดีครับพอดีเมียโทรมาชัชวาลน้อยมีสุข เหมือนกับคนแถวนี้นะที่ทำไม่ได้ทำฆ่าใครครับโดนฆ่ามาเลยต้องทำส่วนมากมีแต่คนจ้องจะฆ่าเราครับแล้วเด็กฉะอะไรครบแล้วรอก่อนมุงกี้จะฟันกัน นี่งานถ่ายครับกุศะสวัสดีครับเปียจิ๋วงานถ่ายสระน้ำไปหาโคกปลูกบ้านนะครับอันนี้คือริมนู้นล่องสวนมะพร้าวเสร็จแล้วตอนนี้รู้สึกเหมือนจะมีมดไฟถ่ายแชะถ่ายปืดมากสวัสดีครับเสียอากรชัยผมอ่านจะไปดูด้วยลักษณะตอนนี้กำลังย้ายดินเหมือนมดไฟจะกัดขาเพิ่งเริ่มงานครับเมื่อกี้พักเที่ยงกันสวัสดีป๋าบอย3 มิตรตดมั่งเต้ยขับมันดีครับเสี่ยจิ๋วมันดิบางทีเราไม่ได้ขับแต่เราชอบดูเห็นแล้วเพลินดิ
อยู่มุมไหนฝนไม่ตก ตอนนี้กำลังตกโปรยปลายเลยเสียแปะตกแบบนิดๆอ่ะพอเป็นไข้ได้มุงกี่จะดังน้อยหน่อยครับเพิ่งจะเปลี่ยนบูธทุกคันเลยพอจะเปลี่ยนทีรอให้หลวมห้อยน้องแนงแนงค่อยเปลี่ยนครับเปลี่ยนน็อตพ่อค้าดิน3 คันนี้อัพหมดแล้วครับสวัสดีเสียคมสันดารางวัลอาชีพพ่อครับอย่าล้อเล่นสวัสดีเสียแจ้นจันนักเสียบิ๊กจิ๋วเดี๋ยวพาไปดูบ่อลึกไอ้ปั๊มเก่าทั้งนั้นเลยเสียจิ๋วคันกลางอะปั๊มจะหอนซื้อแต่ปั๊มที่เขาตัดรถที่เขาใช้ไม่ได้แล้วมาใส่กะว่ารอแบบว่าปรับไม่ขึ้นแล้วอะค่อยออกมาเปลี่ยนระบบเปลี่ยนซ่อมใหม่สวัสดีครับเสียแจ้นสวัสดีเสียนำทีมทำงานไวดีครับผมมาตื่นรุ่น3ครับอัพระบบโดยทีมงานทอชัยครับปรับจูนโดยช่างคิงช่างไพรัตแข็งขันขับ3 คนครับน้าแจ๋วน้าเหี่ยวน้าหมองคนขับบอกมันเลยสวัสดีเสียนนท์บางเรือน3 ตัวตักกันอย่างเมามันโอ้ยขำอันนี้คอยเสิร์ฟครับแต่งเรียบออกเลยอันนี้เร่งน้อยสุดแล้วแจ๋วใจเย็นมือขับเสียงเงียบปึ๋งเลยสวัสดีเซรันสวัสดีลูกพี่วันนี้คันที่4หยุดงานทำบ่อให้ไปขับไปโฟกดเสาเข็มอยู่ครับ100 กว่าต้นผมขี้เกียจขับเองเล่นสนุกครับสวัสดีครับสดาทิพย์ใช้กล้องหน้าโห
หัวเก๋งสลับทางเลยได้สายล่อนทำงานแล้วสนุกแต่เราไม่ได้ทำเลยเดินเล่นสนุกกับงานนี่สวัสดีป๋าพรผลงานครับปั่นโคกกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่พูดยังกับดารายังกับโฆษณาขายของครับงานปั้นโคกครับกี่โคก1 2 3 4โคกทีมงานทอชัยครับ อาชีพพ่ออย่าล้อเล่นนะครับนี่มีเล้าไก่สวัสดีพี่ธงงานปั้นโคกสวัสดีเสียรถน้ำทศพรหน้าจอดูมืดต้องรักษาระยะห่างครับเดี๋ยวพวกขี่ฟันกันผู้ชมเหลือน้อยลงครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะหยุดแล้วหยุดไลฟ์สดแล้วแบตจะหมดด้วยทีมงานรถรุ่นเก่าทำงานให้สามัคคีกันประสานงานกันดีๆวางแผนก่อนทำงานยังไงงานก็ออกมาดีครับทำงานเก่งคุยได้ไม่เป็นไรถ้าคุยแล้วไม่เก่งก็เท่านั้นขอสิ้นสุดเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไว้มาสนุกกันใหม่ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับรักนะจุ๊บๆ